อู้ยยันพิมพ์ลีคือออกเป็นหลังไปจังสันเลยบาดก็บ่ได้ยินวางไหนเนาะนี่บอกฮะอีหยังว้าอุ้ยบานทั้งกัดมันไปยื้อใจหันบานทั้งกัดสีแบบฮะไล่สดวิดีโอฉันจีลง YouTube ลง YouTube เป็นหยังคือวางฉันอันแกงไปละไปหันแกงไปแค่ถ่ายรูปไว้แล้วก็เปียวห้องเจ้าของมาตัวเนาะมันชวนใดเป็นของเจ้าของหลังนี้โดนหนักมากที่สุดนะคะโดนหลายกมูหลังนี่ออกไปเบิดแถบเลยมันปิวลงไปพูดใครตัวร้านหน่อยก็อยู่ปล่อยไก่จ้างว่าอยู่ดวงดีอยู่เด็กหน่อยมันไปอยู่พูดอันเด็กหน่อยอยู่นั่นนะมันกับไปคือกันบอกตัวนั้นกระทายไว้ค่ะเขาเก็บหลักฐานไว้จับได้มันไปกองกันมันเจ้าอยู่ยังไงฮั่นฝนตกกูก็อยู่อันนั้นได้เงี้ยแล้วมันหัวที่หัวกูวิ่งยังก็เปียกมันหัวกูอ่ะแต่ว่าหัวมันออกขึ้นปะว่ามันมืดไปอยู่กูหังหัวมันออกรถอันนี้เปลี่ยนรถอันนี้เขียวมันห่องวิบกูไปส่งมันเป็นก็ห่องกูอ่ะให้ตัวเด็กหน่อยบ้านมาอยู่น้ำเจ้าวันนี้เด็กหน่อยมันบ่มาหน่อยมันห่องน้ำหน่อยเก็บเลยแหละมันเพราะมันหูเราเลยมันในห่องมันเขาไปขายในห่องไว้ร้านที่หลักมันมามันนอนอยู่หันมันก็ตายบอกมันกูรู้ลงเลยบอกไปเบิ่งเลยเขาไปถ่ายเอาแผ่นสันแบบตรงเงี้ยเยสมว่ะเป็นแผ่นเลยเป็นจังสันเลยของเจ้าไปเบิดแผ่นทุกหลังบ่เบิดแผ่นจังสิทุกหลังมันไปแค่เป็นหนาคือเป็นแผ่นคืออุ้ยเราเจ้าบ่มวนผู้อยู่เลยบ่เจ้าน้ำอีหยังเนาะที่เฮาก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะมันมาอยู่พวกมันเก็บหน่อยก็เก็บหลายได้หน่อยเห็นมันมาดวงดีของเด็กน้อย2 คนพูดมันพังลงมาแสดงว่ามันดวงดีถ้ามันมีคอมันได้นอนอยู่นี่บัดตกลงมานี่สิอยู่ลักษณะใดเด็กน้อยว้ายใจเป็นหลานเจ้าไหมดวงดีเนาะกระเบิดจั๊วมันเสียแบบตีราคาเท่าไหร่นะทำเยอะถึงหน่อยมันหลายกว่ากูก็ให้แม่มันเลยแล้วกูจะไปสิกูห่องแม่มันให้กูต้องไปหมองอยู่แต่ของก็อยู่เฮียนนี่ล่ะบ้านเด็กหน่อยมู่นั่นก็อยู่ปุ่นกับลูกแม่มันบ้านหนุนมาว่าคนเดียนมันสิมากูว่าคนเดียนแม่มันก็พาลูกมากลับขึ้นไปไหมบ่บัดที่อยู่กูเลยกับประกันเฮียนไหน